สวัสดีค่ะกลับมากับไลฟ์ของเราในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็เรียกว่าหลังจากที่เราได้พูดคุยนะเกี่ยวกับระดับของมัธยมศึกษานะคะในเมืองต่างๆนะคะวันนี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เรียกว่าเป็นเมืองนะคะที่ฮิตมากในนิวซีแลนด์นะคะเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่แล้วก็มีหลายโรงเรียนด้วยกันและในโรงเรียนนี้ค่ะเป็นอีกโรงเรียนที่น่าสนใจนะพี่แจนเองก็ไปเยี่ยมมาแล้วค่ะแล้วก็อยู่ในย่านทางเหนือของเมืองโอ๊กแลนด์นั่นเองนะคะชื่อโรงเรียน Whangaparaoa College นะคะก็สำหรับโรงเรียนนี้ค่ะมีพื้นที่นะคะที่เรียกว่าใหญ่โตนะคะทั้งด้านในอาคารแล้วก็นอกอาคารแล้วก็ในย่านของเขานะคะเรียกว่าน่าอยู่มากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะคะแล้วก็ได้พบกับคุณครูนะคะอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะแล้วก็วันนี้โชคดีค่ะเรามีนะคะน้องๆศิษย์เก่านิวซีแลนด์นะคะที่เคยไปเรียนนะคะทั้งเรียนที่นี่แล้วก็เรียนที่นิวซีแลนด์นะคะได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาพี่จันจะขอแนะนำนะคะguest speaker นะคะหรือว่าคนที่จะเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะ So I would like to introduce you to our audience. So please welcome นะคะอาจารย์เจสันค่ะถัดมานะคะก็อาจารย์เซลวีค่ะแล้วก็ถัดมานะคะเป็นน้องนะคะศิษย์เก่าของเราค่ะน้องพลอยค่ะซึ่งจะเป็นล่ามให้ด้วยนะสำหรับในวันงานแฟร์ที่เดี๋ยวเราจะพูดถึงกันนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะอีกคนที่พิเศษนะก็คือคนที่เคยไปเรียนที่นี่นั่นแหละนะคะก็คือน้องแนทน้องพีน้องนัทดนัยค่ะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามีแขกแล้วนะเพราะฉะนั้นพี่แจนก็เรียกว่าสบายขึ้น นะคะวันนี้นะคะเรามีน้องๆร่วมมาช่วยแปลกับเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาให้น้องพลอยนะคะช่วยคุยกับคุณครูนะถ้าใครมีคำถามอะไรค่ะสามารถส่งทิ้งไว้นะคะใต้คอมเมนต์ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถามคุณครูให้ทักทายกันเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ so it's over to you Jason so could you please show us your school Sawadee Tanyan. It's great to be in Bangkok or in Thailand, even if I'm sitting in my home in beautiful Auckland, New Zealand. It's a pleasure to work with New Zealand Study at the Tika virtual fair, and we look forward to sharing our amazing high school with you tonight. I've got Silvie Watts with me as well, who will help me tonight. And first of all, we might just show you a little video which gives you a little bit of an idea of Whangaparaoa, the environment, and our kura or our school, as we call it. เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอกันก่อนนะว่าโรงเรียนนี้บรรยากาศเป็นยังไง
very interesting. Beautiful. So that's a quick little look at our kura. So kura is Māori word for school. And if I was to welcome you, instead of saying Sawari Tanyan, I'd say Pomarie. So that is good evening from Auckland, New Zealand in Māori. So Whangaparaoa College is probably quite hard for you to pronounce because the WH is more like an F sound and it's Māori, and Whangaparaoa means Bay of Whales. So you saw from our video, we are surrounded by water, and water is a really important part of the Whangaparaoa culture. ค่ะก็Whangaparaoaก็คือออกเสียงยากนิดนึงแต่ว่าจะบอกว่าในส่วนที่โรงเรียนอยู่นะคะจะล้อมรอบไปด้วยน้ำทะเลนะคะ surrounded by sea เลยค่ะ So we're based in about 35 minutes north of the biggest city in New Zealand called Auckland, and we're like I said, we're surrounded by water. You can see in the picture we have 11 beaches around us. It's a peninsula, so it has water on both sides. ค่ะก็Whangaparaoaนะคะจะอยู่ห่างจากตัวเหนือของโอ๊คแลนด์ประมาณ35มินินะคะแล้วก็จะมีบีชที่ชื่อว่า Peninsula นะคะที่สามารถไปทำแอคทิวิตี้ใกล้ๆโรงเรียนได้ So one of the amazing things that we have very close to us is a regional park. Shakespeare Park is a world-class marine reserve and is what we call a mainland island. So it's Kiwis and all native birds wander around our amazing peninsula and allow us to be very close to nature. ค่ะก็อย่างที่บอกไปว่าในส่วนของหาด Peninsula นี้นะคะก็จะมีกิจกรรมมากมายไม่ใช่แค่คนท้องที่แต่ว่าทั้งคนท้องที่คนต่างชาติหรืออะไรก็จะมาทำกิจกรรมแล้วก็มาร่วมกันในวันหยุดหรือว่าวันเวลาว่างๆของเขานะคะ Yes. We have 1,650, although for 2022 we'll probably have 1,750 domestic students, and traditionally we have about 100 international students. 100 is our maximum, and we only ever have 15 to 20 max from any one country. There's a really important reason why we do that, and that's to ensure that our international students have a very both New Zealand experience but also international experience. In this case, our Thai students aren't just coming across to hang out with other Thai students and speak Thai. They're getting an opportunity to really share their culture and embrace lots of other cultures. Alright ก็คือว่าโรงเรียนนี้นะคะมีนักเรียนทั้งหมด 1,650 คนนะคะแล้วก็ในส่วนของเด็กต่างประเทศจะมีอยู่ที่100คนนะคะแล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยทางโรงเรียนจะจำกัดให้ไม่เกิน 15-20 คนเป็น maximum ของมาตรฐานเลยนะคะเพื่อที่ว่าให้นักเรียนทุกคนที่มาเนี่ยได้experience ได้รับประสบการณ์ความเป็น international จริงๆไม่ใช่มาเพื่อที่จะมาอยู่กับคนประเทศเดียวกันทีนี้เราจะไม่ได้ศึกษาอะไรเลยแต่ว่าทางโรงเรียนให้ความสำคัญตรงนี้มากๆค่ะ Yes. Our school was built in 2005, so it is it's new. The facilities are very modern. We have a large gymnasium and science and technology area, and our whole area is Wi-Fi. So we have Wi-Fi across the whole school. Oh, that's great. ก็คือว่าโรงเรียนนี้นะคะตั้งขึ้นเมื่อปี 2005 นะคะก็คือค่อนข้างใหม่แล้วก็ทุกการใช้งานของห้องเรียนคลาสเรียนหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะใหม่หมดเลยแล้วก็มีความดีไซน์โมเดิร์นนะคะแล้วก็ทั้งโรงเรียนเนี่ยเราจะติด Wi-Fi แม้กระทั่งการทางเดินนู่นนี่นั่นนะคะนักเรียนก็คือสามารถใช้ research ได้ตลอดเวลาค่ะแล้วก็มียิมเนเซียมนะคะโรงยิมที่ใหญ่มากในการให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม PE ต่างๆค่ะ Yes.
As you can see, like many schools in New Zealand, our campus is large. We have lots of areas to walk around in. The other fantastic thing, again, one of the probably distinguishing features of Whangaparaoa is our native area. So you can see in the bottom corner of our school, we have a wetlands, and we also do trapping of stoats and predators to ensure that we continue to have native birds. We also have beehives as well to help ensure that our physical environment continues to not only be clean but sustainable for the future generations as well. ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นภาพรวมของโรงเรียนWhangaparaoaนะคะซึ่งมีเนื้อที่ที่กว้างมากๆเลยแล้วก็จะมีพื้นที่ทั้งพื้นที่หญ้าให้ทำกิจกรรม outdoor แล้วก็ตึกต่างๆนะคะที่เป็นตึกการศึกษานะคะแล้วก็อาจจะเป็นตึกเรียนวิชาเฉพาะต่างๆแล้วก็จะมีส่วนด้านบนนะคะจะเป็นโซนต้นไม้ต่างๆคือเขาให้ความสำคัญเรื่องความยั่งยืนของธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะก็คือให้นักเรียนได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะค่ะ In fact, much of the power that we generate at our school is solar powered off our buildings, which is something that we're very proud of. Again, as you can see, the facilities are very modern, and that gives opportunities for all of our international students as well as our domestic students to be involved in all sorts of things. It can be extracurricular things like learning to get your pilot's license. We have a airfield less than 15 minutes from school, so it's fantastic. And again, lots of our technology, whether it be hard materials, clothing and textiles, or extracurricular sport, is the facilities are fantastic. น่าสนใจมากนะคะอันนี้เป็นอุปกรณ์การเรียนตัวอย่างนะคะที่ทางอาจารย์ได้นำเสนอมาให้ดูมีเครื่องบินลานบินเทคโนโลยีค่อนข้างใหม่มากๆให้ความสำคัญกับความเปลี่ยนแปลงของโลกมากๆนะคะแล้วก็ไม่ว่าเราจะชอบกีฬาชอบการเย็บปักถักร้อยเป็นดีไซเนอร์หรือว่าอยากจะเป็นพารานักบินมีใบอนุญาตเราสามารถเริ่มเรียนได้ตั้งแต่college ที่นี่เลยแล้วทีนี้เราจะไปต่อยอดในส่วนของมหาลัยทีนี้ง่ายมากเลยค่ะในอนาคต Yes please At Whangaparaoa, many of our Thai students come over and they use it as a transition to tertiary studies, either maintained in New Zealand at one of our tertiary providers or potentially back in Thailand or in other countries in the world, whether that be the UK, the US, Canada, Australia, and the qualification that we use is called New Zealand Qualification Authority. That leads through to university entrance, and that allows students to access universities all over the world. ค่ะก็คือในส่วนของระบบการศึกษาการสอบเทียบเข้ามหาวิทยาลัยของนิวซีแลนด์นะคะจะมีชื่อหัวข้อใหญ่เรียกว่า NZQA นะคะนักเรียนที่เรียนจากนิวซีแลนด์จะต้องสอบเทียบตัวนี้ถ้าอยากจะกลับมาศึกษาที่ประเทศไทยเราสามารถสอบตัวนี้ Year 11 Year 12แล้วก็สามารถเทียบวุฒิเข้ากับกระทรวงศึกษาที่ไทยเข้าได้เลยนะคะเป็นเทียบเท่าวุฒิม.6 แต่ถ้าในกรณีอยากจะเรียนต่อประเทศอื่นๆต่อนิวซีแลนด์ต่ออังกฤษต่อประเทศต่างๆก็คือจบถึง Year 13 NZQA ยื่นได้เลยค่ะไม่มีปัญหาWe're very proud of our academic results. In 2020, 96% of our international students achieved NCA. 50% of them either got a merit or excellence certificate endorsement, which is pretty fantastic and rivals any high school in New Zealand. Also, 10 of our graduating students from 2020 gained scholarships to tertiary universities within New Zealand, including Waikato scholarship, which was worth $25,000 to one of our international prefects. So we're very proud of our academic results and see it as something that's really important, particularly for our students that come for pathways into tertiary environments, either in New Zealand or around the world. ค่ะก็คืออันนี้เป็นผลประกอบการของทางโรงเรียนนะคะที่เราจะมาดูกันก็คือ 96% ของนักเรียนต่างชาตินะคะก็คือสามารถผ่าน
การสอบ NCQA ในปี 2020 ได้นะคะเป็นอย่างดีแล้วก็ในส่วนของ 50% ของนักเรียนต่างชาติเนี่ยก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าmerit ก็คือดีเยี่ยมนะคะของที่นู่นนี่คือถือว่าเก่งมากนะคะแล้วก็ใน10เขาเรียกว่าติดท็อป10นะคะที่นักเรียนนี่สามารถได้ทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนะคะในจำนวน 25,000 นิวซีแลนด์ดอลลาร์นี่คือถือว่าไม่ธรรมดาถ้าอยากรู้ว่าเราจะสามารถได้สกอลเลอร์ชิพยังไงหรือว่าการเทียบสอบยังไงเดี๋ยวเราจะมีวันที่ 27 อีกอย่าลืมมานะคะ Obviously, one of the really important, if not the most important thing after you choose your school is your homestay. We have a 100% homestay, so we have no boarding facilities. Ensuring that we match the best family with the student is absolutely essential and one of the really important parts of being an international student. And one of the things we talk about is making sure that all international students are really honest and accurate about the things that are important for them with their homestay to ensure that we can match the best family with the student. ค่ะก็คือในส่วนของโฮมสเตย์ก็เป็นพาร์ทที่ค่อนข้างสำคัญในส่วนที่เวลาน้องๆต้องมาอยู่เองใช่ไหมคะกับครอบครัวที่นิวซีแลนด์เขาการันตีว่าเป็น 100% เป็นคนโลคอลนะคะของที่นิวซีแลนด์เลยซึ่งเขาจะคัดสรรอย่างดีว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเหมาะกับแต่ละนักเรียนแต่ละความชอบหรือว่าตามที่เรา request ต้องการแล้วก็ไม่ได้ว่าเลือกเสร็จแล้วจบไปแต่ว่าจะมีการอัปเดต follow up นะคะไม่ใช่แค่ทางโรงเรียนแต่ว่าทางเอเจนซี่เราก็มีทางช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้เราไปด้วยกันได้ค่ะ You can tell from the pictures, you know, it's a real privilege for our homestay families to have international students. They see it as an opportunity to share their culture, but also embrace the culture of the international student that comes to their house. Because we live where we do, things around the water are absolutely pride of place. Taking them, you know, and being part of that family is really, really important. And the families want to ensure that the international student feels like they are absolutely a son or daughter or a brother or sister to everyone in the family. And again, like I say, it's important to respect the legacy and the whakapapa, what's gone before, and ensure that we can help support the future. ค่ะอย่างที่คุณเจสันบอกนะคะนี่คือเป็นภาพตัวอย่างของที่น้องๆได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับโฮมสเตย์ก็คือสะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยคือเขาให้เราเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไม่ว่าจะไปทำกิจกรรมไปดูรักบี้นะคะไปเที่ยวด้านนอกหรือว่าทานอาหารร่วมกันไปทะเลเขาจะให้เราเป็นส่วนหนึ่งของเขานะคะแล้วก็ไม่ให้เราเขาเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปในตัวด้วยนะคะให้กับน้องๆค่ะWe'll keep going, Miss. One of the other things I think when you think about New Zealand as an international student, one of the reasons you choose New Zealand is the variety of the experience. So yes, it's about the academic experience. It's about coming to school. It's about gaining academic success, but it's also about accessing all the parts that New Zealand offers. So one of the really important things that we offer is lots of trips and activities to go and see other parts of New Zealand, whether it's the Bay of Plenty in Rotorua, whether it's to the South Island, whether it's to up north to some of the historical parts of New Zealand, or maybe it's to Wellington. There's lots of places to see. They're all a little bit different, and it's something that is really, really important. So we have someone who looks after trips for us. ค่ะก็คือในส่วนของกิจกรรมนะคะทางโรงเรียนก็มีให้เราเข้าร่วมมากมายไม่ใช่แค่ว่าเรามาเพื่อการศึกษาเท่านั้นแต่เรามาเพื่อเปิดประสบการณ์การเป็นผู้ใหญ่หรือว่าการไปเปิดโลกนิวซีแลนด์นะคะก็คือทางโรงเรียนจะมีคณะอาจารย์นะคะที่ช่วยดูแลในเรื่องของการจัดทริปไม่ว่าจะเป็นไปเวลลิงตันไปเหนือใต้ที่มันไกลจากโรงเรียนเนี่ยจะมีทางอาจารย์ช่วยดูแลในเรื่องของการจัดทริปงบประมาณเท่าไหร่ยังไงนะคะแล้วก็จะทำให้เราได้
มากไปกว่าการศึกษาก็คือประสบการณ์ที่ดีกลับไปจากนิวซีแลนด์ค่ะLots of the activities again are about exploring New Zealand, whether and particularly the natural resources that we have available to us. So, you can see at the top corner there, that's the highest commercially rafted waterfall in the world. And again, nature is hugely important in New Zealand. ค่ะก็นี้นะคะเป็นตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนได้ออกไปทำกิจกรรมเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆเป็นคนโลคอลหรือว่าเป็นคนที่เขามาจากประเทศอื่นๆก็รวมกลุ่มกันไปเที่ยวอย่างนี้ได้อันนี้เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดเลยนะคะที่อาจารย์แนะนำมาไปอย่าลืมไปนะคะ One of the really famous things is Hobbiton. Again, you've probably watched Lord of the Rings or The Hobbit. That's one of the really popular trips that we take at most international students. I think that's one of the actual must-do things when you come to New Zealand is come to Hobbiton. ค่ะอันนี้เป็นฉากที่จากหนังเรื่องครับHobbit ที่ทุกคนก็คือเรื่องลือมากทุกคนจะต้องไปทริปที่นี่กับเพื่อนๆแน่นอนนะคะก็อย่าลืมอันนี้เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่น้องๆไปเที่ยวกันได้ค่ะ The other things, again, adventure and adventure tourism is really important. And so being in nature and doing things that are a little bit different are definitely keys to not only Whangaparaoa, but an international student's visit to New Zealand. Oh, this is my favorite sport. ก็คืออันนี้เป็นกีฬาที่จริงๆเป็นที่นิยมมากในตอนนี้ในหมู่วัยรุ่นเลยก็คือการไปเซิร์ฟซึ่งที่นิวซีแลนด์เขาล้อมไปด้วยทะเลอยู่แล้วนะคะก็คือน้องๆสามารถรวมกลุ่มกันไปแล้วก็ไปเซิร์ฟไปปิกนิกบาร์บีคิวอะไรได้หมดเลยนะคะนิวซีแลนด์ค่อนข้างปลอดภัยสัตว์น้ำหรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะไปเล่นกิจกรรมได้อย่างเต็มที่เลยAnd we've talked a lot, but we can never talk about everything at Whangaparaoa College. So one of the things we can suggest to you is go to our website, have a bit of a look. There are lots of things that will help navigate and give you an idea of what happens, particularly at Whangaparaoa College, but also around New Zealand. So have a bit of a look. If New Zealand's a key place and a place you want to come and see, check in on the websites of the various schools, and ours no different. ค่ะก็คือวันนี้เราก็พรีเซนต์ต่างๆเกี่ยวกับโรงเรียนไปมากพอสมควรแต่ว่ายังไงมันก็ยังไม่เพียงพอแน่นอนนะคะก็คืออย่าลืมนะคะเข้าไปในเว็บไซต์ของ Whangaparaoa โรงเรียนของที่นี่ได้เลยนะคะแล้วก็อีก another option นะคะวันที่27นะคะเรายังมีเขาเรียกว่า visual event สำหรับงาน education fair นี้นะคะนักเรียนที่สนใจจะไปศึกษาต่อในช่วงปีหน้าอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะคะมาลองคุยกับอาจารย์เก็บข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะคะค่ะวันที่27อย่าลืมค่ะ Thank you very much Jason and Ploy Thank you Jason ขอบคุณค่ะเมื่อกี้ค่ะพี่ทีมงานช่วยแชร์ภาพให้นะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่จุใจนะกับการฟังในวันนี้นะคะทั้งที่พี่พลอยแบบว่าบางเรื่องมันอินมากใช่ไหมคะไปเซิร์ฟไปอะไรที่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นเรายังสามารถจะคุยกับอาจารย์ได้อีกหรือว่าคุยกับพี่พลอยก็ได้นะถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่ไปอยู่ที่นั่นแล้วเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะวันเสาร์นะ27เป็นออนไลน์ค่ะเพราะฉะนั้นเข้าจากที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ นะคะสามารถจะสแกน QR code ที่เราเห็น register ด้านบนนะคะสแกนลงทะเบียนค่ะแล้วพบกันเลย 10 โมงถึง 6 โมงเย็นในวันงานนะคะเป็น virtual fair ที่เรียกว่าเป็นรวมสถาบันศึกษาทั่วโลกที่สำหรับปีนี้พี่จันว่าใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ นะคะโอเคแล้วก็สำหรับนิวซีแลนด์นะจะมีถึง10บูธด้วยกันนะคะโดยเฉพาะที่นี่ค่ะWhangaparaoa College นะคะ WH เนี่ยก็คือ for fun นะคะอันนี้เป็นทริคนิดนึงเวลาที่เราแบบไปเจอคำแบบนี้นะขึ้น WH เนี่ยนะคะบางทีสถานที่ต่างๆมันก็จะสะกดเป็น for fun นั่นเองนะ
ค่ะวันนี้เราได้ความรู้ใหม่อีกอันหนึ่ง นะคะโอเค so shall we talk to Nat สวัสดีน้องแนทค่ะโอเคน้องแนท would you like to speak in English or Thai of course in Thai okay so we will talk about your experience there at experience in Thai right okay so ก็คือจริงๆได้มีโอกาสไปเรียนที่Whangaparaoa College นะครับในปี 2016 แล้วก็ด้วยความที่เราเนี่ยจริงๆเราเคยไปมา3รอบแล้วก็คือแต่ว่า2รอบแรกมันจะเป็น summer course ทั้งนั้นใช่ไหมครับก็คือ summer course ปี 2012 ก็คือไปกับพี่แจงก็ไปWhangaparaoa College 2013 ก็คือไป Nelson College ไม่ใช่ Nelson ใช่Whangaparaoa College ใช่ไหมครับแล้วก็มาWhangaparaoa College ซึ่งเหตุผลที่เราตัดสินใจมาWhangaparaoa College ก็เพราะว่าคือเราไปรอบแรกเรารู้สึกว่าเราได้รับการต้อนรับที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งเราก็เลยตัดสินใจมาเรียนyear 12 ที่ Whangaparaoa College ก่อนที่จะกลับมาต่อมหาลัยซึ่งก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็ค่อนข้างตื่นเต้นเพราะว่าเราก็คือไม่เคยมีประสบการณ์การเรียนเมืองนอกกันเลยใช่ไหมครับคือมีแค่ไป summer course ทีนี้พอเราไปเรียนเนี่ยเราก็ได้รับfeedback ไม่ได้ฟีดแบ็กเลยครับคือการได้รับการดูแลจากทางทีมของ Whangaparaoa College ที่ค่อนข้างดีมากเลยแล้วก็เขาก็คอยแนะนำเราตลอดเพราะช่วงแรกที่เราไปเรายังปรับตัวไม่ค่อยได้ทั้งในเรื่องของภาษาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับส่วนในเรื่องของวิชาเรียนเขาก็แนะนำค่อนข้างดีซึ่งผมเทค business mathematics แล้วก็ art ไปด้วยใช่ไหมพอไปเรียนคือด้วยความที่พอเขาเทคแคร์เราดีแล้วก็เลือกโค้ช summary ให้เราดีด้วยเนี่ยเราก็ค่อนข้างสบายใจแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ส่วนใหญ่น้องๆที่จะไปเรียนต่อเนี่ยจะกังวลเป็นหลักก็คือเรื่องของเพื่อนร่วมชั้นในห้องเรียนใช่ไหมครับซึ่งต้องบอกว่าไม่อยากให้น้องๆต้องเป็นกังวลเพราะว่าจริงๆเพื่อนร่วมชั้นในที่นิวซีแลนด์เนี่ยหรือว่าชาวกีวีเนี่ยเขาค่อนข้างเฟรนลี่อยู่แล้วแล้วก็เขาที่จะ willing ที่จะ help เราอยู่แล้วในทุกๆเรื่องนะครับผมถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็สุดท้ายพอประมาณเดือน2 เดือนเราปรับตัวได้เนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกกับสนุกกับมันเพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนชอบธรรมชาติด้วยแล้วก็ด้วยความที่อย่างที่มิสเตอร์เจสันบอกนะครับว่าแบบว่า surrounded by sea ใช่ไหมครับใช่แล้วก็เราเรียนเสร็จเราก็ไปเดินเล่นตามทะเลริมชายหาดอะไรเงี้ยครับผมได้พักผ่อนแล้วก็ด้วยความที่ประเทศมันเป็นประเทศที่ค่อนข้างเงียบสงบซึ่งก็ทำให้เราค่อนข้างประทับใจมากครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็แบบ I will go back to Whangaparaoa College maybe like send my son to study in Whangaparaoa College maybe I'm not sure of course Jason and Silvie will you be there yes still I think you still be there right I don't know I'm quite old maybe not maybe I will have retired by then Nat same age you can't say you're old น้องแนทบอกว่าเนี่ยคือแบบประทับใจนะแล้วเมื่อกี้คุยกับคุณครูว่าเนี่ยคือยังคงประทับใจความรู้สึกตอนที่เราเป็นนักเรียนแล้วถ้าเรามีลูกเนี่ยเราก็จะส่งไปเรียนที่นี่แหละแล้วพี่จันก็เลยแซวว่าอาจารย์ยังอยู่กันแน่นอนเนาะตอนนั้น ใช่ไหมไม่กี่ปีเอง next year we go to New Zealand I'm not sure right yes okay everyone are looking forward to being there yeah โอเคน้องแนทค่ะแล้วตอนนั้นไปhomestay where is homestay หนูอยู่ตรงไหนคะmy homestay is like คือเดินได้ไหมหรือว่าแบบต้องนั่งบัสหรือยังไง I have to take school bus to Whangaparaoa College yes นานแค่ไหนis ไทยได้นะไทยได้20 นาทีครับ20 minutes yeah 20 minutes yes okay you had a homestay brother didn't you was he at the college then Louis yes Louis very good do you remember I know Louis he's one of my daughter's friends so and I know you live with himโอเคคือที่เนี้ยมันเป็นแบบถึงแม้ว่าเป็นเมืองใหญ่อย่างโอ๊คแลนด์แต่ว่าในย่านเนี้ยมันเป็นย่านที่แบบว่าไกลออกมาจากใจกลางเมืองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโฮมสเตย์ก็อาจจะแบบอยู่รอบๆหรือว่าถ้านั่งบัสเนี่ยมันก็ไม่นานนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกโลเคชันหนึ่งคือวันยังเป็นโอ๊คแลนด์แต่ว่ามันก็สะดวกในเรื่องของการเดินทางและที่พี่จันชอบที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือเดินไปช้อปปิ้งมอลล์ได้ใช่ไหมให้น้องแนทอธิบายหน่อยดีกว่าน้องพี่ทีมงานสามารถแชร์ภาพของโรงเรียนนี้ได้หรือเปล่านะคะคือจริงๆแบ็คกราวด์ของพี่แจงก็คือโรงเรียนนี้แหละนะคะแล้วเดี๋ยวให้น้องแนทดูบอกนิดนึงว่าตรงไหนมันคือโรงเรียนตรงไหนมันคือช้อปปิ้งมอลล์
คือจะบอกว่ามันไม่ได้คือภาพมันไม่ได้ช้อปปิ้งมอลล์ใหญ่มาบุญครองหรืออะไรบ้านเรานะแต่ว่ามันก็แบบว่าเป็นช็อปนะคะซึ่งแบบว่ามีทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นเหมือนคอมมูนิตี้มอลล์ของบ้านเราอะไรเงี้ยเนาะใช่ครับเล็กI just tell our audience that how convenient is your school because you have like shopping mall yes just cross the road right Across the road, yep. yeah so it's convenient ไม่เป็นไรดูแบ็กกราวด์พี่แจนไปละกันนะคะโอเคเดี๋ยวพี่แจนหลบอย่างนี้นะคะ where's the shopping mall shopping mall น่าจะประมาณตรงไหนเอ่ยตรงแบบว่าขวาบนหรือเปล่าที่นกพี่ทีมงานสามารถแชร์ภาพอันนี้ได้ไหมไม่แน่ใจโอเค never mind yes actually it's cross the road ข้ามถนนน่ะคือแบบคือว่าอยากแบบจับจ่ายใช้สอยเล็กน้อยโอเคยังอยู่ในย่านที่แบบว่าคือปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็โฮมซิกไหมคะมีคนถามแบบเป็นห่วงว่าไปถึงแล้วอาการโฮมซิกเนี่ยมันเป็นยังไงจริงๆตอบได้ทั้งน้องแนทกับน้องพลอยเลยI love New Zealand นะไม่โฮมซิกครับ Me too never get homesick never that's great you're great student แต่ถ้าเราเคยไหมคะเคยเจอเพื่อนโฮมซิกไหมแล้วเขาทำยังไงเขาผ่านมันมาได้ยังไงค่ะน้องทำหน้าเหมือนไม่โฮมซิกกันเลยใช่ไหม Everyone loves New Zealand คือคนไทยเราก็มีช่วยเหลือกันบ้างในหลายเรื่องอะค่ะคือก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะไม่อยู่กับเพื่อนคนไทยเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเรามีสังคมคนไทยไว้เพื่อช่วยเหลือกันในยามที่เราลำบากหรือเราต้องการความช่วยเหลือใดๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยส่วนมากถ้าอยู่ในโรงเรียนก็จะอยู่กับเพื่อนต่างชาติแต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็มีไปแฮงเอาท์กับคนไทยบ้างเพื่อช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยมีโฮมซิกเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนแข็งแรง very good okay so โอเคน้องเน็ตมีอยากแชร์ประสบการณ์อะไรแบบว่าที่เราเคยไปทำที่ Whangaparaoa College แล้วรู้สึกว่ามันพิเศษหรือว่าลองเล่าสัก1 วันก็ได้ที่แบบว่าชีวิตเราที่นั่นคร่าวๆว่าแต่ละวันที่เราไปโรงเรียนหรือว่าชีวิตเราที่นั่นทำยังไงตื่นเช้ามากไหมไม่น่าจะต้องเช้ามากใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะประมาณถ้าจะไม่ผิดประมาณ7:45ก็คือสกูบัสจะมาปิกอัพที่โฮมสเตย์ใช่ไหมครับแล้วก็ไปเรียนถ้าจะไม่ผิดประมาณ8:30นะครับก็คือเข้าไปเรียนแล้วก็คือปกติเลยถ้า1 day ในนิวซีแลนด์เลยใช่ไหมครับก็คือจะ simple มากก็คือตื่น7:45เทคสกูบัสไปเรียนแล้วก็เลิกประมาณ3:00ก็จะไปแฮงเอาท์กับเพื่อนที่เป็นชาวกิวีหรือว่าบางทีก็จะไปกับเพื่อนชาว international อย่างพวกเจแปนหรือว่าพวก Chinese อะไรเงี้ยครับไปช้อปปิ้งมอลล์ไปเดินเล่นแล้วก็กลับบ้านดินเนอร์กับโค้ชครับผมจะไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะจริงๆส่วนกับดินเนอร์สักประมาณกี่โมงคะที่นั่นส่วนใหญ่จะเป็นประมาณ6:00 ถึง 19:00 ครับแล้วแต่โค้ชทำที่เขาทำไว้ใช่ครับประมาณนั้นเนอะน้องพลอยเนอะตอนที่เราอยู่โอเคก็เรียกว่าคือไม่ได้แบบต้องตื่น5:00นั่งรถไปโรงเรียนเหมือนแบบบางเคสอันนี้มีโรงเรียนอันนี้มีบัสมารับใช่ไหมคะอันนี้มีบัสของโรงเรียนหรือว่าเป็นมีบัสมารับนั่งสกูบัสนี่เสียค่ารถไหมมีเสียค่ารถไหมเท่าไหร่คะจำไม่ได้ครับจำไม่ได้แต่เสียค่าบัสใช่ไหมOkay, we talk about the transportation in New Zealand. So for the school bus, how much student need to pay for the school bus? It's pretty cheap. So you pay $2 each way. $2นะค่ารถที่นั่นค่ะอันนี้ก็คืออาจจะแบบ relate มาเกี่ยวกับ pocket money เวลาอยู่ที่นั่นนะคะพอดีมีหลังไมค์ถามมาค่ะว่า pocket money ควรเตรียมไปเท่าไหร่คะ I heard Nat say that his ride was like 20 minutes. That's probably the longest bus ride we have to school. Just about.
Okay, so normally do you have like homestay in walking distance? Yeah, most like 80% of the homestays will be in walking distance. Some might ride their bike, some might skateboard, but or scooter, but the majority would just walk. จากที่คุณครูบอกนะว่าจริงๆคือย่านนี้มันเป็นย่านที่แบบโฮมสเตย์ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะเคสน้องแนทเป็นเคสพิเศษ ได้นั่งบัสนะคะทั่วไปสามารถจะเดินไปโรงเรียนได้นะหรือบางคนก็จะขี่จักรยานสเก็ตบอร์ดนะหรือนั่งสคูลบัสนั่นเองนะคะซึ่งค่ารถก็ไม่สูงค่ะโอเค so talking about pocket money Yeah, I suppose it depends a little bit what you think you normally need to buy. I mean, obviously, all your food is paid for, your breakfast, lunch, and dinner. Most teenagers want to have a phone, so that costs a little bit of money, and they want to be able to message home and those sort of things. So they need some data on it. And then, I guess most of our Thai friends, and I reckon that's why you talked about the mall being across. A lot of our Thai students want to make sure that they can go shopping. So I suppose what the normal amount of money that you'd need if you were going to shop at home and those sort of things is probably pretty similar in New Zealand. So it depends a little bit on what you want to do while you're there. And what about your own kids? Yes. Sorry. What about your own kids? So normally, how much per month? My kids. Yeah. So my daughter, who is 15, she gets $20 a week, and she can manage it. So I think that's excessive. I think she gets a bit much, but she gets. Yeah, you got duped. Yeah, so we pay her $20. She has to do a few extra things at home, but she gets $20. Very good พี่แจนชวนคุยเกี่ยวกับเงิน pocket money นะคะเป็น issue ที่แบบผู้ปกครองถามเพราะฉะนั้นเนี่ยคุยกับคุณครูมาในแง่ที่แบบก็แล้วแต่เนอะคือถ้านักเรียนต่างชาติเนี่ยอาจจะต้องเผื่อในเรื่องของแบบว่าค่าอินเทอร์เน็ตค่าอะไรที่จะต้องใช้ไว้โทรกลับบ้านหรืออะไรเวลาอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะส่วนอื่นๆก็คือแล้วแต่ถ้าเป็นเด็กนิวซีแลนด์ที่เป็นลูกของคุณครูจริงๆเนี่ยปกติคืออย่างค่าโฮมสเตย์มันก็จะรวมอาหาร3มื้อโดยทั่วไปอยู่แล้วนอกเหนือจากเราอยากจะซื้อกินเพิ่มนู่นนี่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าพ็อกเก็ตมันนี่จริงๆเขาให้ลูกเขาสัปดาห์ละ20เหรียญค่ะประมาณ800 บาทใช่ไหมครับ20เหรียญน่าจะ500อ๋อ500โหเศร้าคูณเท่าไหร่คะตอนนี้เศร้าเลย25นะคะอันนี้คือเรียลมากเลยนะที่เราคุยกันใช่ไหมมาฟังในแง่ของเด็กไทยบ้างเด็กไทยใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นเนี่ยเราคิดว่าใช้จ่ายกันประมาณเท่าไหร่คะโอเคเอาพี่พลอยเริ่มก่อนหรือน้องแนทเริ่มก่อนได้เป็นรายเดือนนะคะก็คือคุณพ่อจะให้เดือนถ้าเป็นเงินที่นิวน่าจะมา400ต่อเดือนจริงเหรออันนี้คือแบบอาจจะมีรวมอื่นนู่นนี่ใช่ไหมคะอยากกินอะไรเพิ่มบ้างอะไรบ้างโค้ชค่อนข้างเหมือนคุณแม่อะค่ะที่นู่นก็คือโค้ชทำอาหารให้อย่างดีแบบมีขนมให้มีอาหารให้อย่างดีหมดเลยก็เลยแบบถ้าจะออกไปข้างนอกก็ส่วนมากก็แค่ออกไปกินเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจริงๆพลอยคิดว่าเท่านี้สำหรับพลอยตอนนั้นณวัยนั้นกำลังดีไม่กำลังดีเหลือไหมคะเหลือนะพี่แจนแต่ไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมว่าเหลือเราไม่ต้องพูดค่ะเรื่องนั้นจุโอเคเพราะฉะนั้นแบบว่าชิลๆเนอะแบบโอเคประมาณนี้แหละนะคะส่วนน้องแนทอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะโอเคถ้าผมอะครับก็ตอนอยู่นิวซีแลนด์ประมาณ800เหรียญครับได้$100กินเยอะค่ะสิใช่ไหมกินเยอะกินแบบว่าเอ็กซ์ตร้าครับผมโอเคแต่จริงๆแล้วคือจะบอกคุณพ่อคุณแม่นะกับน้องๆว่าคือปกติแล้วค่าโฮมสเตย์คือว่ามันก็จะรวมเช้ากลางวันเย็นในแต่ละวันไปอยู่แล้วนะคะคือกลางวันเราก็จะมีแบบแพ็คลันช์ของเราเนอะถ้าเราอยู่โฮมสเตย์ค่ะก็จะแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแซนด์วิชอะค่ะคือว่ามันก็อาจจะแบบเดิมๆอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นในมื้อกลางวันเท่าไหร่จริงๆแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับถ้าอยู่ใช่ถ้าผู้ปกครองส่งลูกๆหลานๆไปไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าโค้ชมีทั้งมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นนะครับ
ค่ะ ใช่ นะคือถ้าแบบว่าอยากจะใช้จ่ายอะไรเพิ่ม extra อันนั้นก็จะไปคุยกันเป็นเคส by เคสเอาละกันอะไรอย่างนี้ใช่ มันก็จะมีค่าเดินทางบ้างถ้าเราต้องนั่งบัสหรือว่ามันจะมี นิดนึงครับผม ค่าอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะโอเคน้องแนท would you like to add anything before we go for question and answers ก็ไม่มีอะไรจะแอดแต่ว่าก็รู้สึกว่าถ้าส่งลูกหลานมาเรียนก็รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับผม โอเคจบสวยขอบคุณนะคะคืออันนี้เป็นประสบการณ์จริงๆเนาะเป็นประสบการณ์จริงเพราะว่าถ้าไม่รักนิวซีแลนด์จริงไม่ไปถึง3 รอบถูกไหมไปลองมาแล้วพี่แจนจำได้ปะที่กินจะเป็นลมพี่แจนไปซัมเมอร์กับน้องไงแล้วก็แล้วก็แบบว่าคือตอนนั้นมีพี่สาวไปด้วยเนอะใช่ไหมคะพี่พราวใช่ไหมคะแล้วก็ก็คืออันนี้ไปรอบนึงแล้วก็ไปจำได้แล้ววีรกรรมมีอะไรหรือเปล่าถึงถามว่าจำผมได้ว่าโอเคอันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันนอกรอบแบบว่าเพื่อนเก่าจะทักทายกันนะคะค่ะคืออันนี้จะบอกว่าคือน้องๆที่ชอบแบบคือไม่ได้ความซีวิไลจ๋าแต่ว่ามันได้เพื่อนได้มิตรได้ความเป็นธรรมชาติได้การศึกษาที่เรียกว่าห้องหนึ่งคือเรียนกันไม่เยอะแล้วก็ได้ลงมือจริงแบบที่เห็นภาพเห็นวิดีโอกันเนาะค่ะโอเค thank you very much Nat นะคะ so now we have the question from parents yes so if we talk about Whangaparaoa College so if parents ask why do they should choose Whangaparaoa College for or I mean if you have any strong or any unique point yeah I mean I think obviously we always get asked why Whangaparaoa. I suppose one of the real beauties or the great things about Whangaparaoa College is obviously we're in the big city, but actually we have the natural environment which allows us to be to have a really calm and quiet life without being really busy. So again, the natural environment that we have, the beaches, the regional parks, the sustainability and the way we look after the environment is the key things about why Whangaparaoa College. โอเคจากที่คุณครูได้แนะนำพวกเราเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจับได้ว่าโลเคชันเนี้ยเป็นโลเคชันที่แบบว่าเหมาะมากๆนะเพราะว่ามันอยู่ในเมืองใหญ่อย่างโอ๊คแลนด์แหละแต่ว่ามันขึ้นมาทางเหนือนะแล้วก็ย่านเนี้ยเป็นย่านที่เรียกว่าสภาพแวดล้อมผู้คนสังคมนะคะเป็นย่านที่ดีมากนะแล้วก็เขาแคร์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่นั่นด้วยนะซึ่งมันก็เป็นตัวหลักในปัจจุบันที่ทุกคนแบบต่างรณรงค์นะคะไม่ว่าจะโรงเรียนเขาก็พยายามที่จะใช้พลังงานจากธรรมชาติอย่างเช่นแสงอาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะลดการใช้ไฟฟ้าในบางจุดด้วยนะอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่เขาพยายามที่จะทำให้มัน sustainable อะค่ะ นะคะที่ปัจจุบันแบบว่าพยายามที่จะให้มันมีอยู่ในโรงเรียนนะทีนี้ในส่วนของตัวโลเคชันเนี้ยค่ะถ้าใครชอบโอ๊คแลนด์แต่ว่าไม่อยากอยู่ใจกลางอันเนี้ยเหมาะนะคะก็อันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะคะสำหรับของที่นี่จ้าOkay, and apparently the plane that student can be a pilot there. So could you tell us about the expense of like being learning how to be a pilot there or whatever? That is a hard question. The pilot course is run at the local aerodrome, which is about 15 minutes from school. And that was one of our German international students who came over and particularly to get his pilot license. I'm not 100% sure, but I can find out for you and confirm that with you. Thank you very much. But it's possible for a student to learn. Yeah. So anybody or any student can learn to fly, right? Or do you have a minimum age? There is a minimum age, which is 16. And
and there's some prerequisites, so some things you have to be able to do to be able to do it, but it's nothing too enormous. Okay, so the picture that we saw is not at school, but at the Aero Club. Yeah, it's at the Aero Club, which, like I say, is about 15 minutes from school itself. Okay, so students can manage to learn there like during weekend or weekday. Yeah, weekdays. So Lena, who was the young man in the picture that you saw, would go up a couple of nights a week after school and do it once on the weekend. โอเคอันนี้พี่แจงก็ถามให้นะสำหรับคนที่สนใจค่ะอนาคตอยากเป็นนักบินเนอะแต่ว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ตั้งแต่เราอยู่มัธยมได้เลยนะสำหรับในนิวซีแลนด์มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะคะที่เราเห็นในภาพที่เขาแบบโชว์ให้เราดูตอนแรกๆนะคะก็จะเป็นภาพที่นักเรียนต่างชาติของเขานี่แหละค่ะไปเรียนเพื่อที่จะเป็นนักบินค่ะแถวนั้นเนี่ยประมาณ15นาทีห่างจากโรงเรียนก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น Aero Club นะหรือว่าเป็นคลับที่เกี่ยวกับการขับเครื่องบินนี่แหละค่ะเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเราสามารถที่จะพูดคุยสอบถามทีมงาน Ensa Study ได้หลังไมค์ได้นะคะเดี๋ยวเราจะประสานงานกับคุณครูให้นะคะโอเคเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ที่นั่นเลยนะคะถ้าเป็นเมืองไทยก็อาจจะแบบว่าโอกาสแบบยากนิดนึงเนาะมันไม่ได้เข้าถึงง่ายขนาดนี้อะไรอย่างนี้ค่ะสามารถที่จะแบบว่าเรียนโรงเรียนปกตินี่แหละค่ะแล้วก็ไปเรียนขับเครื่องบินได้นะในระหว่างวันตอนเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay and there's another question about scholarship for NCEA so how can student apply and how can get the scholarship from NCQA From NCQA, so you get a scholarship based on the scholarship exams that run at the end of the year, and they are based on the highest percentage of the academic students in that course. So they are separate exams outside of the school exams. Okay, so students need to apply for that scholarship, or school choose the students. They sit them as exams. So the majority of them are exams. Some are in what we call internals. So they might do an assessment internal. So something like dance or drama, they sit like they have to show a performance, or visual arts, they have a portfolio where they show. So depending on what they are, they're either an exam at the end of the year or an assessment that's completed at the end of the year. โอเคอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลงานผลคะแนนของแต่ละคนเนาะซึ่งเราก็ต้องทำคะแนนให้ดี นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาการหรือว่าเรื่องของอื่นๆเช่นการเต้นการแสดงดนตรีอันนี้อาจจะต้องมีพอร์ตโฟลิโออะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะถ้าใครรู้ว่าคือเรามีความสามารถนะคะแล้วก็สนใจที่จะสอบตัวทุนตรงนี้นะคะเราก็คุยประสานงานกันได้นะคะว่าต้องทำอะไรยังไงนะคะสามารถหลังไมค์มาได้เลยเช่นกันค่ะOkay, and if any parents are interested in your school, could you please tell us about the fees each year that parents need to prepare for? Okay, so the tuition fees are $15,500. So that pays for all the tuition fees. On top of that, you pay a homestay amount, which is $280 that covers the cost of food, Wi-Fi, bed, and all of those sorts of things. The other prices are dependent on what you use, but the tuition and fees covers pretty much everything at school. Okay, great. Yes, the course is quite similar for studying international school in Thailand. in some schools ใช่ไหมคะนะคะก็มีผู้ปกครองหลายท่านนะคะที่แบบว่าจะส่งน้องๆเรียนที่โรงเรียนอินเตอร์ในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มองนิวซีแลนด์เป็นอีกทางเลือกนึงนะคะซึ่งน้องๆก็จะได้ใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะด้วยค่าใช้จ่ายค่ะตอนนี้ถ้าสำหรับโรงเรียนนี้เป็นต้นนะคะปีนึงก็ตกประมาณ 15,500 เหรียญนะคะเหรียญนึงตอนนี้ก็คูณด้วยประมาณ22 บาทนะคะแล้วก็ส่วนค่าโฮมสเตย์เป็นรายสัปดาห์นะคะสัปดาห์ละ280 เหรียญโดยประมาณนะคะในตอนนี้ค่ะก็ลองคูณกันดูเบ็ดเสร็จออกมานะคะคร่าวๆเลยนะคะก็ทั่วๆไปรัฐบาลนะคะโรงเรียนรัฐบาลมัธยมศึกษาที่นั่นเนี่ยก็อาจจะตกประมาณสัก600,000 กว่าบาทนะคะไปจนถึง800,000 กว่าบาทคือแล้วแต่ว่าอยู่ที่เมืองไหนโรงเรียนไหนยังไงค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือเบ็ดเสร็จคร่าวๆทั้งปีโดยประมาณให้เป็นเลขกลมๆนะคะโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมพี่ๆทีมงานถามมาได้หลังไมค์นะแต่ว่าถ้าวันนี้นะคะยังไม่มีคำถามและเกิดสงสัยที่หลังสามารถที่จะ contact นะคะทีมงาน Insight Study มาได้หลังไมค์ได้ไม่ว่าจะทาง LINE Facebook นะคะหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะก่อนลืมไปนะบนโต๊ะพี่แจ๊ดมีหนังสือเล่มนี้เห็นไหมเดี๋ยวนะให้พี่นกแชร์ โอเคนะคะอย่างที่เราเห็นในภาพนะนี่คือหนังสือนะคะ Insight Study New Zealand ดินแดนแห่งการเรียนรู้และเติบโตนะคะในวันนี้นะคะก็พอดีน้องแนทมานะก็เลยนึกได้ว่าน้องแนทเนี่ยอยู่ในหนังสือเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากไปอ่านเรื่องราวของน้องแนทนะเราสามารถที่จะไปหาดูกันได้นะในตามร้านหนังสือชั้นนำยังพอหาได้อยู่ นะคะหรือถ้าหาไม่ได้ยังไงนะติดต่อทีมงานเรามาได้ค่ะแล้วก็ วันนี้นะคะโชคดีพอน้องแนทมาเราจะขอแจกหนังสือ2 เล่มนะคะหนังสือเล่มนี้2 เล่มถ้าใครอยากจะเอาไปอ่านนะคะอ่านต่อสามารถที่จะเดี๋ยวขอถามคำถามเขาดีกว่าว่าเราจะถามอะไรดี และถ้าใครสามารถจะตอบมาได้ใต้คอมเมนต์นะหรือว่าใครที่จะหลังไมค์หรือยังไงมาก็ได้นะคะถ้าไม่สะดวกคอมเมนต์หน้าเพจนะคะถ้า2 ท่านแรกที่ตอบเข้ามา2 คำถามที่เขาจะถามนี้นะคะก็รับไปเลยเดี๋ยวเราส่งหนังสือไปถึงบ้านให้นะคะ so Jason and Silvie that's giving away books today for our audience. So could you please ask us 2 questions and for students and parents to answer and they will get 2 books from us. I've got one question. Maybe 1 question from Jason, 1 question from Silvie. Do you want to go first, Miss, or do you want me? Yeah, we're probably going to do the same one, maybe. You go first then. Okay, I'll go first. Who can remember what does Whangaparaoa mean in Māori? Is it okay. It's quite tough, right? There's a little bit of a clue in our logo. There's a bit of a clue. โอเค1 คำถามนะคะคือวันนี้ค่ะโชคดีมากๆนะสำหรับคนชมไลฟ์ในวันนี้นะคะถ้าใครตอบคำถามเข้ามาได้นะคะ2 ท่านแรกไม่ว่าจะตอบทางใต้ลิงก์เพจคอมเมนต์มานะคะหรือว่าจะทางไลน์หรือทางไหนก็ได้นะคะคำถามแรกก็คือWhangaparaoaแปลว่าอะไรคะถ้าใครดูจอของแบ็กกราวด์ของคุณครูนะคะก็ลองดูนะว่าโลโก้โรงเรียนเนี่ยมันแบบว่า มันเป็นรูปอะไรยังไงนะคะอาจจะแบบถ้าใครฟังมาตอนแรกๆนะที่เขาแนะนำนะก็จะพูดถึงว่าWhangaparaoaแปลว่าอะไรด้วยนะคะโอเคตอบกันเข้ามาค่ะเดี๋ยวพี่ๆทีมงานช่วยดูให้หน่อยนะคะโอเค next is the most important question, right? Question is, what's the city that we are closest to? What is the city? You mean the city that your closest school? to the school. เมืองอะไรนะคะที่ใกล้กับโรงเรียนเมืองอะไรที่ใกล้กับโรงเรียน Okay, so Silvie and Jason, would you mind sending us in the chat your answer? Yes. So our team can find the winners, 2 winners. Okay นะคะโรงเรียนWhangaparaoaนะคะอยู่ใกล้กับเมืองอะไรนะคะแล้วก็คือเอาจริงๆคือเขาก็อยู่ในเมืองอะไรนี่แหละนะคะ แล้วก็Whangaparaoaเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะโอเคอันนี้คือแบบสำคัญมากเนอะน้องแนทรู้เนอะว่าWhangaparaoaแปลว่าอะไรใช่ไหม Yes. Sure, you need to know that. โอเคนะคะโอเค
so ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจากนี้นะคะแล้วก็ใครตอบคำถามถ้าตอบมาได้เลยนะคะเพื่อไม่เสียเวลานะคะก็เดี๋ยวเราขออนุญาตจบไลฟ์ในวันนี้นะคะแล้วเราพบกันในวันที่27พฤศจิกายนอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะน้องพลอยน้องแนท and thank you very much Jason and Silvie for being with us today and we will and then we will meet you all again on 27th Okay. โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ